ธรรมะนะฟังอย่างเดียวนะมันไม่ได้นะต้องปฏิบัติถ้าต้องการแค่ได้บุญก็ปฏิบัติอย่างหนึ่งต้องการจะทุกข์น้อยๆก็ทำได้อีกอย่างหนึ่งนะต้องทำไปอีกแบบต้องการจะพ้นทุกข์จริงๆต้องฝึกกันอีกหนักกว่านั้นบางคนคิดว่ามานั่งฟังหลวงพ่อพูดแล้ววันหนึ่งนะจะได้ยินเรียกวรรคทองประโยควิเศษเหมาะสมกับเราฟังปุ๊บบรรลุปั๊บไม่ต้องภาวนานี่เป็นความคิดที่เลวไหลมันไม่มีอะไรเกินกฎแห่งกรรมไปได้กระทั่งการปฏิบัติธรรมก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรมนั่นแหละใครทำยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นเข้าวัดมาทำบุญทำทานอะไรก็มีผลของบุญของทานเข้าวัดมาตั้งใจรักษาศีลมันก็มีบุญมีผลของศีลเข้าวัดมาหวังจะฝึกสมาธิมันก็ไปอีกแบบหนึ่งได้ความสุขได้ความสงบไปอยากได้มรรคผลนิพพานมันต้องฝึกอีกอย่างหนึ่งทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดมีเวลาว่างก็ทะเลทลายไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผลได้ถ้าเราอยากได้อะไรเราถามตัวเองก่อนว่าเข้ามาวัดนี่มาเพื่ออะไรบางคนนะมาหาแฟนนะผู้หญิงก็มาดูผู้ชายบางทีมาดูพระเลือกองค์นี้หน้าตาดูได้อะไรเงี้ยผู้ชายบางคนก็มาดูผู้หญิงมาเลือกนี่เรียกว่าเข้าวัดมาหาผัวหาเมียครูบาอาจารย์ท่านเรียกงั้นถามว่าได้ไหมก็มีคนได้เหมือนกันแต่มันจะเอาอะไรนักหนามันตื้นเกินไปธรรมะของพระพุทธเจ้าดีกว่านั้นวิเศษกว่านั้นเยอะเข้ามาหาเลขหาเบอร์หาหวยหวังว่าจะเฮงหวังว่าจะรวยขี้เกียจทำมาหากินจะรวยไปได้ไงหวังรวยจากการพนันถ้าเราเป็นนักคณิตศาสตร์เราก็จะรู้การพนันนั้นถูกเซตมาที่เจ้ามือจะต้องกำไรมาหาหวยหาเบอร์อะไรมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะมาหาแฟนหรือมาหาทำบุญนะอุทิศให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้คนตายเขาก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่สถานภาพของเขาถ้าเขาเป็นเปรตที่ภูมิเหมือนใกล้เคียงมนุษย์นะเขาก็รับได้ยังไปเกิดเป็นหมาอย่างเงี้ยเราทำบุญให้มันไม่เอาหรอกมันเอาไม่ได้ไปเกิดเป็นคนไปเกิดเป็นเด็กร้องแวะแวะเราอุทิศส่วนบุญให้มันก็ไม่ถึงมันไม่ใช่ภูมิที่จะได้รับหรือไปตกนรกอยู่นะมันก็ไม่ได้รับไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมมันเกินระดับที่จะรับส่วนบุญเทวดาพรหมอะไรพวกนี้เขาได้บุญด้วยการอนุโมทนาบุญที่พวกเราทำนะเขาเกิดบุญของเขาเองงั้นอย่างเรามาทำบุญอุทิศให้คนตายอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่แน่นอนได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่ที่ได้ก็คือตัวเองได้ตัวเองได้ตั้งแต่ตัวเองทำบุญแล้วคิดจะทำมันก็เริ่มได้บุญแล้วระหว่างทำก็ได้บุญทำเสร็จแล้วนึกถึงแล้วอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมามันก็ได้บุญที่ได้แน่นอนคือตัวเราเองนะส่วนคนที่ตายแล้วจะได้ไม่ได้ยังไม่แน่พระก็ไม่ใช่ไปรษณีย์ไม่ใช่เคอรี่ไม่ได้รับส่งอย่างนั้นบางพวกก็เข้าวัดมานะหวังอยากพ้นทุกข์อกหักรักคุดมาเข้าวัดมานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งสบายใจพอใจแล้วกลับบ้านมันก็แค่ได้สบายใจแต่มาหาหลวงพ่อไม่ได้สอนพวกเรานะแค่ทำบุญทำทานแค่ถือศีลแค่นั่งสมาธิทำความสงบอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มค่าที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธถ้าเราจะคุ้มค่าจริงๆเราต้องเรียนให้ได้คำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความดับสนิทแห่งทุกข์ท่านใช้คำอย่างนี้ดับสนิทแห่งทุกข์แต่เวลาเราภาวนาจริงนะมันพ้นทุกข์ก่อนแล้วมันดับสนิทแห่งทุกข์ทีหลังตอนที่ใจเราพ้นทุกข์นะตอนที่บรรลุพระอรหันต์เรียกบรรลุถึงสัพพุปาทิเสสนิพพานนิพพานที่มีขันธ์เหลือความทุกข์ยังมีอยู่แต่ใจมันพ้นทุกข์ใจมันไม่ทุกข์ไปด้วยความทุกข์ก็คือตัวขันธ์ห้ามยังมีอยู่ขั้นสูงสุดนะความดับสนิทแห่งทุกข์อันนั้นเป็นการที่บรรลุถึงพวกเราจะเรียกว่านิพพานนะจริงมันคืออนุปาทิเสสนิพพานนิพพานที่ไม่มีขันธ์เหลืออยู่นั่นเป็นความดับขันธ์ดับขันธ์ก็คือดับทุกข์ยังมีขันธ์อยู่แต่จิตไม่ยึดถือขันธ์จิตมันก็พ้นทุกข์นิพพานตรงนี้มีสองชนิดนิพพานที่มีขันธ์เหลืออยู่กับนิพพานที่สิ้นขันธ์ขั้นแรกเราก็ทำให้ได้ก่อนยังมีขันธ์อยู่นะบรรลุพระอรหันต์จิตมันหมดความยึดถือในขันธ์ในรูปในเวทนารูปคือร่างกายเราเนี้ยเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์สัญญาความจำได้ความหมายรู้สองอันนี้ก็ไม่เหมือนนะจำได้กับหมายรู้แต่ว่ายังไม่ต้องเรียนมากนะเรียนเยอะเวียนหัวสัญญาเข้าใจยากถ้าพลาดพลั้งเนี่ยเพี้ยนเอาง่ายๆเนี่ยหรือสังขารความปรุงดีความปรุงชั่วความปรุงไม่ดีไม่ชั่วเนี่ยก็พ้นจากสังขารวิญญาณตัวจิตที่เกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าไม่ยึดถือมันไปดูก็สักแต่ว่าดูไปฟังก็สักแต่ว่าฟังไปดมกลิ่นก็สักแต่ว่าดมกลิ่นไปลิ้มรสก็สักแต่ว่าลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายก็สักแต่ว่ารู้สัมผัสทางกายมีอารมณ์ทางใจเกิดขึ้นก็สักแต่ว่ารู้ว่าเห็นไม่เข้าไปยึดถือไม่ยึดถือจิตใจตนเองถ้าทำได้อย่างนี้ก็ไม่ทุกข์แล้วความทุกข์อยู่ที่ตัวขันธ์มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราตัวจิตไม่มีนะตัวจิตที่มันพ้นแล้วไม่มีแต่จิตที่เกิดดับทางทวารทั้งหกนั้นยังทุกข์อยู่มาเรียนธรรมะเรียนให้มันได้แก่นเราเป็นชาวพุทธสิ่งที่เราต้องการก็คือความพ้นทุกข์และความดับสนิทแห่งทุกข์
การที่จะพ้นทุกข์ได้นะก็ต้องรู้ก่อนว่าทุกข์มันเกิดจากอะไรความทุกข์มันเกิดจากตัณหาความอยากเวลาเราอยากอะไรขึ้นมานะใจมันก็ทุกข์ทุกทีแหละกระทั่งอยากปฏิบัติใจก็ดิ้นรนปฏิบัติตรงที่ใจดิ้นรนนะเรียกว่าภพมีตัณหาเป็นผู้สร้างภพนะมีภพก็มีชาติมันมีตัวเราขึ้นมานะมีชาติขึ้นมามันก็มีทุกข์มันเรียงกันอยู่ในปฏิจจสมุปบาทนะไม่ยากนะฟังแล้วยากแต่ว่าลงมือทำจริงไม่ยากหรอกเราก็ดูต่อไปความอยากมันเกิดมารู้ไหมถ้าความอยากใดๆเกิดขึ้นเราเห็นนะความอยากมันดับความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตมันก็ไม่เกิดจิตมันไม่ดิ้นรนปรุงแต่งจิตมันก็ไม่ทุกข์ก็แค่นั้นเองงั้นเราหัดใหม่ๆเนี่ยนะง่ายๆเลยใจเราอยากขึ้นมาทีไรรู้ทุกทีใจมันอยากแล้วก็รู้ใจเราอยากก็รู้ฝึกตัวนี้ให้มากๆพอทำได้ไหมรู้ว่าใจอยากเนี่ยอยากจองอยู่วัดรู้ว่าอยากแล้วรีบจองนะเพราะสมควรจะมาฟังธรรมที่วัดแล้วก็ต้องจองตอนมาฟังธรรมนะอยากฟังก็รู้ฟังแล้วงงเบื่อแล้วอยากกลับบ้านแล้วอยากไปเที่ยวแล้วก็รู้ว่าอยากหรือจะกินข้าวเห็นอาหารหลายอย่างอยากกินอันเนี้ยรู้ว่าอยากรู้ทันความอยากของตัวเองไปเรื่อยๆนะเป็นวิธีปฏิบัติที่ง่ายๆอันเนี้ยทันทีที่เรารู้ทันใจที่อยากนะความอยากมันจะดับอัตโนมัติพอความอยากมันดับความดิ้นรนของจิตมันก็ดับความดิ้นรนของจิตดับความทุกข์ของจิตมันก็ไม่เกิดนะมันยังดิ้นรนอยู่ก็ทุกข์อยู่ไม่ดิ้นก็ไม่ทุกข์หรอกงั้นขั้นแรกเนี่ยให้เรารู้ทันใจที่อยากอะไรขึ้นมาก็รู้อยากอะไรขึ้นมาก็รู้ฝึกรู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆอยากฟังธรรมก็รู้อยากกลับบ้านก็รู้นะอยากกินก็รู้อยากนอนก็รู้อยากมีแฟนก็รู้นะอยากรวยก็รู้อยากอะไรขึ้นมารู้ไปเรื่อยๆความอยากนับจำนวนไม่ถ้วนมีเยอะแยะแล้วแต่จะอยากแต่ถ้าย่อลงมานะมันก็มีความอยากจะเห็นรูปความอยากได้ยินเสียงความอยากได้กลิ่นความอยากได้รสความอยากได้สัมผัสทางกายนะความอยากที่จะได้อารมณ์ทางใจตรงที่เราอยากได้อารมณ์ที่ดีนะคือรูปที่ดีเสียงที่ดีกลิ่นที่ดีรสที่ดีสัมผัสที่ดีนะอยากได้สิ่งเหล่านี้มาให้คิดว่ามันนำความสุขมาให้อยากอันนี้เรียกว่ากามตัณหาอยากได้อารมณ์ที่ดีที่ถูกอกถูกใจพอเราได้อารมณ์ที่ดีที่ถูกอกถูกใจมาแล้วสมอยากก็ได้อารมณ์ที่ดีมาเราก็อยากอีกแล้วอยากรักษาไว้พวกเรามีใครเคยรู้สึกไหมอย่างส่วนเรามีแฟนแล้วเนี่ยหรือเราแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเราอยากให้ความรักของเรายั่งยืนตลอดไปนะสามีไม่ทิ้งภรรยาไม่ทิ้งอะไรเนี่ยเคยอยากไหมอยากให้ลูกอยู่กับเราไปเรื่อยๆอยากไหมมีใครอยากให้ลูกตายบ้างมีไหมอาจจะมีนะแต่ว่าหายากหน่อยแต่มีอยู่มันก็แม่มันก็ฆ่าลูกมันยุคนี้ก็มีเยอะแยะไปอย่างท้องขึ้นมาก็ไปทำแท้งนี่ก็ไปฆ่าลูกมันนะอยากให้มันตายอยากให้ได้มาเรียกว่ากามตัณหาอยากให้สิ่งที่พอใจนั้นคงอยู่เรียกว่าภาวะตัณหา
อยากให้สิ่งที่ไม่ชอบใจนั้นหมดไปสิ้นไปนะเรียกว่าวิภวตัณหางั้นความอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทางกายในอารมณ์ทางใจใน6ช่องทางเนี้ยแต่ละช่องทางมันมี3ลักษณะอยากเห็นรูปอยากรักษารูปที่ได้มาแล้วนะถูกอกถูกใจอยากให้รูปที่ไม่ชอบใจหายไปนะเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็มีอย่างละ3อย่างละ3เหมือนกัน3 คูณ 6ได้18เห็นไหมตัณหามีเยอะนะถ้าซอยย่อยๆออกไปอีกมีเยอะแยะเลยซึ่งมันเกินจำเป็นสำหรับนักปฏิบัติพอเราเป็นนักปฏิบัตินะเราก็แค่คอยรู้ทันมันอยากดูเราก็รู้พอมันดูแล้วมันอยากให้รูปนี้คงอยู่เราก็รู้มันอยากให้รูปนี้หายไปเราก็รู้มันอยากฟังเสียงเราก็รู้มันอยากให้เสียงอันเนี้ยคงอยู่นานๆเราก็รู้มันอยากให้เสียงอันนี้หมดไปสิ้นไปเราก็รู้มันอยากได้ความสุขในใจมีอารมณ์ที่มีความสุขในใจเราก็รู้นะมันสุขในใจแล้วอยากให้ความสุขนี้อยู่ตลอดไปเราก็รู้พอเบื่อมานะมีความสุขนานๆก็เบื่อนะอยากให้มันหมดไปอยากไปหาอันอื่นแล้วความสุขอันนี้ไม่เอาแล้วไม่สุขแล้วอยากให้สิ้นไปเนี่ยเลขกลมารยาของตัณหานะก็ทำงานอย่างนี้แหละคอยรู้ทันมันนะครูบาอาจารย์ท่านก็บอกนะว่ากิเลสมันเก่งหรอกนะกิเลสตัณหามันก็เป็นกิเลสอย่างนึงนะกิเลสตัณหามันเก่งจริงนะครองโลกได้แต่มันไม่พ้นอำนาจของสติปัญญาไปได้ อาศัยสติอาศัยปัญญานี่แหละเราก็จะชนะกิเลสชนะตัณหาได้ตอนนี้ยังไม่ชนะนะให้มันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะก็ยังดีคนในโลกไม่เคยภาวนาเนี่ยมันแพ้ตัณหาตลอดเวลามันเป็นขี้ข้าของตัณหามันเป็นธาตุของตัณหามันไม่รู้ตัวเลยว่ามันเป็นธาตุอยู่พอเรามาเริ่มภาวนาเราจะรู้เลยตัณหานี่มันสั่งเราทั้งวันเลยสั่งให้ไปทำโน่นสั่งให้ไปทำนี่สั่งว่าอย่าทำอันนั้นสั่งว่าอย่าทำอันนี้เนี่ยมันสั่งเราตลอดเวลาสั่งให้แสวงหาอารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจสั่งให้รักษาอารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจไว้นะสั่งให้ขับไล่อารมณ์ที่ไม่พอใจนะมันสั่งเราตลอดเวลานะก็คนในโลกนี้ถูกตัณหาสั่งอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเลยก็ตามใจมันไปเรื่อยๆสนองมันไปเรื่อยๆซึ่งมันไม่มีที่สิ้นสุดมันอยากอย่างนี้พอได้มานะมันก็ไปอยากอย่างอื่นต่อไม่มีวันจบมันสิ้นพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าห้วงน้ำนะเสมอด้วยตัณหาเนี่ยไม่มีเหมือนใหญ่กว่ามหาสมุทรอีกนะเท่าไหร่ก็ไม่เต็มมันหิวตลอดนี่เราจะสู้กับตัณหาด้วยการสนองตัณหาอย่างที่ชาวโลกเขาทำนะทำไม่ได้อย่างหมาใช่ไหมถึงฤดูติดสัตว์นะมันก็อยากผสมพันธุ์พอมันไปผสมพันธุ์มันต้องไปกัดกับตัวโน้นตัวนี้นะสู้ตายเลยบาดเจ็บร่องแร่งผสมพันธุ์เสร็จแล้วมันก็แยกย้ายไปแล้วเนี่ยสนองตัณหาไปคิดว่ามีความสุขแต่มันเจอความทุกข์เข้าไปตั้งเยอะตั้งแยะเราไปดูเถอะเราอยากอะไรขึ้นมานะมันมีความทุกข์เจือปนอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการจะสู้ตัณหาด้วยการสนองตัณหาเนี่ยไม่มีวันจบวันสิ้นบางคนก็สู้ตัณหาด้วยการฝืนใจมันอยากกินไม่กินมันอยากดูไม่ดูมันอยากฟังไม่ฟังนะมันอยากได้กลิ่นนะก็ไม่ดมมันหลีกเลี่ยงมันนะกลัวจะติดในกลิ่นหอมก็ไปหาขี้ไก่มาวางไว้รอบห้องจะได้ไม่ได้กลิ่นหอมๆอะไรเงี้ยฝืนมันทรมานมันใจมันมีตัณหามันอยากอย่างนี้ทำสิ่งที่ตรงข้ามไปมันไม่ได้ช่วยอะไรมันทำตัวเองให้ลำบากเฉยๆนะตัณหานะแอบหัวเราะอยู่ทีหลังสมมติว่าเราได้กลิ่นดอกไม้หอมๆนะ
เรากลัวจะได้กลิ่นเดี๋ยวจะติดใจเป็นการติดในกามเราตัดดอกไม้ทิ้งไปหมดเลยนะหาขี้ไก่มาทิ้งไว้เต็มบ้านเลยตรงที่เราอยากตัดดอกไม้นั่นก็ตัณหาแล้วนะตรงที่อยากได้ขี้ไก่เหม็นๆมาไว้ในบ้านนั่นก็ตัณหานะเพราะฉะนั้นในที่จะสู้ตัณหานะด้วยการฝืนมันเนี่ยในความจริงก็คือตกเป็นทาสมันไปอีกแบบหนึ่งนะมันใช้ไม่ได้จริงวิธีที่จะสู้กับตัณหาได้อาศัยสติอาศัยปัญญาของเรานี่แหละขั้นแรกใช้สติใจเรามีความอยากเกิดขึ้นรู้ทันใจมันมีความอยากเกิดขึ้นรู้ทันจะอยากเห็นรูปอยากได้ยินเสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสอยากได้อารมณ์ทางใจที่ถูกอกถูกใจอะไรนึงก็แค่รู้ว่ากำลังอยากอยู่พอได้มาแล้วนะมันมีอยากต่อเนื่องมันได้แล้วสิ่งที่ชอบใจอยากให้มันคงอยู่รู้ว่าอยากนะมันไปได้อารมณ์มันอยากเห็นรูปสวยๆแต่มันไปเห็นของไม่สวยนะมันอยากให้ไม่เห็นอยากให้สิ้นไปหมดไปสิ้นไปรู้ว่าอยากเนี่ยลีลาของมันนะรู้ทันมันไปทีแรกมันอยากได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสได้โผฏฐัพพะคือสิ่งที่สัมผัสทางกายนะได้อารมณ์ทางใจที่พอใจพอตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วมันก็ได้อารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างถ้าได้อารมณ์ที่พอใจนะมันก็อยากใหม่ใช่ไหมสนองความอยากอันหนึ่งนะอยากจะจีบสาวได้สาวมาแล้วนะถูกใจอยากให้เขาเป็นแฟนเราตลอดไปอะไรเงี้ยมันก็มีความอยากอีกตัวหนึ่งซ้อนขึ้นมาอีกนะมันไม่มีวันจบวันสิ้นนะแต่อาศัยสติเนี่ยรู้ทันมันไปเรื่อยมันอยากเห็นรูปรู้ว่าอยากนะนี่บางทีตาเรามีตามีรูปมีแสงสว่างนะมีจิตที่เกิดทางตาไม่ได้เจตนาจะเห็นรูปมันเห็นเองอย่างบางคนนะเวลารถชนกันเนี่ยอยากดูก็อยากดูนะรถชนได้ยินเขาพูดกันแว่วมาทางวิทยุนะในรถยนต์มีวิทยุเขาบอกว่าอุ้ยรถชนตรงนี้มีคนตายทั้งหลายคนนะรถก็ติดนะรถติดเราก็อยากดูนะดูบางคนกลัวนะกลัวเห็นศพนะดูตาเดียวสงวนตาหนึ่งเอาไว้แก้หวาดเสียวใครเคยเป็นไหมเวลาหวาดเสียวนะดูนิดหน่อยนะปิดตาไว้ข้างหนึ่งบางคนนะไม่มีอกุศลวิบากจะไม่ต้องเห็นนะไปชะเง้อดูตรงที่รถชนกันไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่คนเยอะแยะเลยเห็นแต่รถยนต์นะอีกคนหนึ่งมีอกุศลให้ผลนะกลัวไม่กล้าดูตรงที่รถชนนะหันมาฝั่งตรงข้ามมาอยู่ริมถนนเนี่ยปรากฏว่าเขาขนศพมาไว้ริมถนนแล้วไปเห็นของไม่สวยไม่งามนะงั้นการที่เราจะเห็นของสวยของงามหรือของไม่สวยไม่งามไม่ได้เป็นตามที่อยากอย่างเดียวหรอกนะมันเป็นตามที่กรรมกำหนดด้วยมีกรรมที่ดีมันก็เห็นแต่ของที่ดีมีกรรมที่เลวมันก็ได้สัมผัสกับของที่เลวนะเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามอยากหรอกแต่ความอยากมันมีนะแต่ว่ามันไม่ได้อย่างที่อยากหรอกมันเป็นไปตามกรรมนะนี่เราค่อยๆเรียนรู้ตัวเองนะค่อยๆเข้าใจไปแต่ขั้นแรกง่ายๆเลยก็คือใจอยากขึ้นมาเรารู้อยากดูก็รู้อยากฟังก็รู้อยากได้กลิ่นก็รู้อยากได้รสก็รู้อยากได้สัมผัสทางกายก็รู้อยากได้ธรรมอารมณ์ทางใจที่ถูกอกถูกใจก็รู้นะพอได้มาแล้วเนี่ยอยากรักษาไว้ก็รู้อยากให้หมดไปก็รู้นะเนี่ยคอยรู้ไปเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้บ่อยๆเรียกว่าเราสู้กับตัณหาด้วยสติทันทีที่เรารู้ว่าจิตอยากความอยากจะดับโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องไปดับมันดับของมันเองเพราะตัวความอยากนั้นมันเป็นตัวโลภะนะเป็นตัวโลภเป็นตัวกิเลสนะเป็นโลภะที่มีกำลังแรงนั่นเองเป็นตัณหากลายเป็นตัณหาความอยากนี่ทันทีที่เรามีสติรู้ทันใจที่อยากนะสติเกิดปุ๊บเนี่ย
กิเลสมันทนสติไม่ได้ตัณหาความอยากมันจะดับอัตโนมัติไม่ต้องไปดับมันนะไม่ต้องหาวิธีต่อสู้กับมันนะอย่างที่ได้กลิ่นดอกไม้หอมไม่ไปตัดดอกไม้ทิ้งอะไรเงี้ยไอ้นั้นไม่ได้พ้นตัณหาหรอกนะทำตามแต่ทำตามในเชิงเนกาทีฟในเชิงปฏิเสธนะเรามีสติรู้ลงไปเท่านั้นใจมันอยากก็รู้อยากก็รู้นะความอยากจะดับอัตโนมัติเนี่ยขั้นต้นฝึกไปอย่างนี้แหละสู้มันด้วยสติต่อไปสู้ด้วยปัญญาเห็นลึกซึ้งลงไปตรงนั้นต้องเห็นปฏิจจสมุปบาทในขั้นละเอียดลงไปอีกพวกเราตอนนี้ยังไม่เห็นถ้าเห็นละเอียดลงไปเราจะรู้เลยตัณหาเกิดจากอะไรนะตัณหามีได้เพราะอวิชชาความไม่รู้แจ้งแทงตลอดในขันธ์ห้าเราไม่รู้ว่าร่างกายนี้คือตัวทุกข์เราคิดว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างเราก็เกิดความอยากให้ร่างกายมีความสุขเกิดความอยากให้ร่างกายไม่ทุกข์เราไม่รู้แจ้งแทงตลอดว่าจิตนี่คือตัวทุกข์เราเห็นว่าจิตนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างเราก็เลยเกิดความอยากให้จิตมีความสุขอยากให้จิตไม่ทุกข์มีความอยากเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ความจริงถ้ารู้ความจริงว่ากายนี้เป็นตัวทุกข์จิตนี้เป็นตัวทุกข์ความอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์มันจะไม่เกิดความอยากให้กายให้ใจเป็นสุขมันก็ไม่เกิดเพราะรู้ว่ามันคือตัวทุกข์นะความอยากให้มันไม่ทุกข์ก็ไม่เกิดนะเพราะรู้ว่ามันเป็นทุกข์ความอยากให้มันสุขก็ไม่เกิดเพราะรู้ว่ามันเป็นทุกข์นี่เรียกรู้ทุกข์งั้นการรู้ทุกข์นี่สำคัญนะแต่ขั้นแรกเนี่ยรู้ใช้สติรู้ตัณหาไปก่อนแล้วต่อไปมันจะค่อยๆรู้ลึกซึ้งลงไปถึงต้นเหตุที่ให้เกิดตัณหาคือตัวอวิชชาการไม่รู้ความจริงในกายในใจของเราถ้าขุดค้นลงไปถึงจิตถึงใจนะเกิดปัญญาอย่างท่องแท้ขึ้นมาปัญญาขั้นสูงตรงนี้เขาเรียกว่าวิชชารู้แจ้งแทงตลอดในกองทุกข์รู้ในอริยสัจสี่เรียกว่าวิชาเกิดอวิชชาตายถูกทำลายไปตัณหาจะไม่เกิดอีกอย่างถ้าเราภาวนาไปจนถึงวันหนึ่งนะเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยปล่อยวางกายปล่อยวางจิตไปหมดแล้วไม่ได้ยึดถืออะไรเลยสักอย่างเดียวตัณหาจะไม่มีตัณหาจะไม่เกิดอีกไม่ต้องรักษาจิตใจให้มันพ้นจากตัณหาไม่มีตัณหามันสบายกว่ากันเยอะมันไม่มีงานที่จะต้องทำอีกต่อไปพวกเรายังไม่ได้พ้นจากอวิชชาเพราะงั้นตัณหายังมีงานของเรายังมีสติรู้ตัณหาของเราไปเรื่อยๆแล้วต่อไปปัญญามันค่อยแทงตลอดลงไปถึงต้นเหตุของปัญหาอย่าไปล้างอวิชชาอันนั้นค่อยๆทำไปนะบางคนชาตินี้ก็จะทำได้บางคนชาตินี้ยังทำไม่ได้นะอีก3 ชาติ 7 ชาติถึงจะทำได้บางคนอีก100 ชาติพันชาติถึงจะทำได้แล้วแต่กรรมเรามีกรรมขนาดไหนเราทำกรรมฐานเนี่ยเป็นยอดของกรรมนะทำกรรมฐานที่ดีขึ้นมาเนี่ยได้มรรคได้ผลขึ้นมานะความเวียนว่ายของเราในวัฏฏะก็จะสั้นลงนะจนถึงจุดซึ่งมันรู้แจ้งแทงตลอดมันปล่อยวางจิตไปแล้วเนี่ยมันหมดความดิ้นรนหมดความหิวโหยของจิตแล้วความเกิดใหม่จะไม่มีอีกต่อไปนี่บางคนได้ยินว่าภาวนาเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ได้เกิดเนี่ยตกใจกลัวเวลาด่ากันนะโกรธขึ้นมาก็แช่งอย่าให้มึงได้ผุดได้เกิดเลยนะเคยมีนะคนมันไปพราหมณ์ไปด่าพระพุทธเจ้าสมณโคดมไม่ผุดไม่เกิดท่านบอกใช่สมณโคดมเป็นคนไม่มีรสชาติใช่เราไม่ติดในรสอะไรอย่างเงี้ยนะด่าว่าไม่ผุดไม่เกิดก็ใช่ไม่เกิดอีกต่อไปแล้วไม่โกรธนะที่เขาด่านะกลายเป็นเรื่องความจริงทั้งหมดเลยมนุษย์ไม่ชอบความจริงนะเลยเอาความจริงมาเป็นคำด่าอย่างมาแช่งเราว่าอย่าพูดอย่าเกิดนะตายแล้วอย่าไปเกิดนะอะไรเงี้ยเราถือว่าด่าเพราะเรารักการเกิดแต่ถ้าเราภาวนาจนแจ่มแจ้งนะใครมาบอกเราว่าอย่าพูดอย่าเกิดเลยนะเราจะดีใจนะเป็นคำพูดที่เป็นสิริมงคลมากเลยฟังแล้วได้กำลังใจอะไรนะเนี่ยขั้นแรกเราก็ดูใจเราอยากอะไรขึ้นมาก็รู้อยากขึ้นมาก็รู้ไปฝึกให้ดีนะฝึกให้ดีแต่ก่อนจะเห็นตรงนี้ได้
มีเงื่อนไขพื้นฐานถือศีลห้าไว้ศีลห้าพอแล้วนะไม่ต้องศีลแปดศีลสิบศีล227ศีล300 กว่าข้อของภิกษุณีอะไรเงี้ยไม่ต้องนะเอาศีลห้าข้อนั่นแหละพอแล้วนะรักษาศีลห้าไว้ทุกวันทำในรูปแบบแบ่งเวลาไว้เลยต้องทำเจ็บป่วยลุกขึ้นเดินจงกรมอย่างที่ตั้งใจไว้ไม่ไหวแล้วก็นอนขยับตัวไปนะหลวงพ่อพุธนะท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังนะเนี่ยได้ยินท่านเล่ามาเองเลยบอกพระนักปฏิบัติตั้งใจไว้นะทุกวันนะท่านจะต้องเดินจงกรมนี่ป่วยหนักลุกขึ้นเดินไม่ไหวแล้วท่านก็นอนพลิกไปพลิกมานะนอนพลิกตัวไปนะขยับตัวไปเรื่อยๆเจริญสตินะคนมาเห็นเข้าโอ้ยพระองค์นี้ภาวนาไม่เป็นเวลาจะตายแล้วดูกระสับกระส่ายใหญ่แล้วพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาที่จริงท่านภาวนาแต่ท่านลุกขึ้นเดินไม่ไหวท่านก็ขยับตัวขยับไปนะครูบาอาจารย์บอกว่าท่านพ้นทุกข์ไปเลยตอนที่จะตายท่านทำได้นะเนี่ยเราขอให้เราเด็ดเดี่ยวเท่านั้นนะอีกองค์หนึ่งท่านเล่าหลวงพ่อพุธน่ะเล่าแต่เล่าถึงพระอีกองค์หนึ่งท่านรักษาข้อวัดนะตกบ่าย3 โมงบ่ายอะไรเงี้ยลุกขึ้นกวาดวัดทุกวันเลยนะกวาดวัดปัดกวาดนะถนนรอบวัดลานวัดอะไรเงี้ยปัดกวาดศาลานะปัดกวาดกุฏิที่อยู่อาศัยอะไรทำความสะอาดท่านทำอย่างนี้มาตลอดชีวิตเลยนะจนแก่วันที่ป่วยหนักเนี่ยไม่สามารถจะลุกขึ้นได้นะนอนอยู่กับพื้นเนี่ยพระอื่นก็ไม่มีนะอยู่องค์เดียวอะไรถึงเวลาที่ท่านต้องทำข้อวัดต้องปัดกวาดวัดเนี่ยบอกท่านกำหนดจิตว่าท่านกำลังจะทำข้อวัดแล้วนะท่านลุกไม่ได้นะท่านเอามือของท่านเนี่ยปาดข้างๆตัวท่านนะทำกำหนดจิตว่าเนี่ยกำลังเช็ดฝุ่นอยู่นะเนี่ยนักปฏิบัติจริงๆนะเข้มแข็งขนาดนี้นะแล้วท่านก็ได้ของดีของวิเศษกันนะนี่พวกเราอ้างโน่นอ้างนี่ว่าวันนี้ทำงานมากแล้วเมื่อยแล้วนอนดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วยังมาบ่นว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ดีจริงทำแล้วไม่พ้นทุกข์นะมันพ้นไม่ได้หรอกใจเรายังอ่อนแอเกินไปนะทุกวันต้องทำในรูปแบบให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปนะไม่ยอมผลัดวันประกันพรุ่งเวลาที่เหลือเจริญสติอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละใจมันอยากขึ้นมาก็รู้ใจมันอยากขึ้นมาก็รู้อย่างวันนี้หลวงพ่อสอนให้ดูใจอยากนะที่จริงดูตัวอื่นก็ได้อย่างเราขี้โกรธเราดูโกรธขึ้นมาก็รู้หายโกรธก็รู้นะแต่ว่าไม่ว่าจะโกรธโลภหรือหลงอะไรนะมันทำงานต่อมามันก็กลายเป็นอยากทั้งนั้นนะเมื่อเราดูใจที่อยากเรื่อยๆไปต่อไปสติปัญญาของเราเข้มแข็งขึ้นนะพอความอยากเกิดสติระลึกรู้ปั๊บความอยากดับความดิ้นรนของจิตดับความทุกข์ที่จะต้องเกิดขึ้นก็ไม่เกิดขึ้นเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนานไปนะจะเห็นอีกว่าโอ้ใจมันจะอยากก็ห้ามมันได้ไม่ได้นะจิตนี้มันเป็นอนัตตานะมันจะอยากก็ห้ามมันไม่ได้เนี่ยรู้เข้ามาถึงความเป็นไตรลักษณ์ของตัวขันธ์ห้าแล้วตัวจิตตัวใจอะไรเงี้ยตัวนี้จะทำลายอวิชชาได้นะรู้ลึกลงมาถึงจิตถึงใจค่อยๆฝึกนะอย่ารีบร้อนวันนี้ยังไม่ต้องไปฝึกทำลายอวิชชาหรอกฝึกมีตัณหาแล้วรู้ทันให้ได้ซะก่อนทำตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะก็จะไม่เสียชาติเกิดหรอกนะที่เกิดมาเป็นชาวพุทธทั้งทีนะพอไหวไหมไม่ได้สอนอะไรเยอะเลยนะสอนให้ถือศีล5ไว้นะสอนว่าทุกวันต้องทำในรูปแบบนะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรก็ทำไปไม่ขี้เกียจไม่ผลัดวันประกันพรุ่งไม่อ่อนแอท้อแท้นะเวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันนะตัวง่ายๆดูตัวอยากไปเรื่อยๆนะตัวก็จริงๆดูได้ทุกตัวแหละดูตัวเวทนาก็ได้นะตัวที่อยากเป็นตัวตัณหาอยู่ในโลภะก็ได้ตัวอื่นก็ได้
แต่หลวงพ่อสอนตัวเดียวก่อนเพราะเราคิดว่าตัวนั้นก็ได้ตัวนี้ก็ได้สุดท้ายไม่เอาสักตัวนะเรื่องมากไอ้โน่นก็จะรู้ไอ้นี่ก็จะรู้สุดท้ายไม่รู้สักตัวจับหลักไม่ได้สักทีให้มันเด่นเดี่ยวลงไปสักตัวหนึ่งนะจะดูตัณหาก็ดูมันให้เด่นเดี่ยวลงไปมันเกิดเมื่อไหร่ก็รู้มันดับไปก็รู้ฝึกไปเรื่อยๆมีตัณหาซ้อนตัณหาก็รู้อีกอย่างอยากดูรูปอยากฟังเสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสนี่มีตัณหาแล้วนะพอได้มาแล้วก็มีตัณหาซ้อนเข้าไปอีกนะอยากให้คงอยู่อยากให้ดับไปอะไรอย่างนี้นะเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยเอาตัวเดียวก็พอแล้วภาวนานะพอรู้ได้แจ่มแจ้งตัวหนึ่งเนี่ยก็รู้ตัวอื่นหมดแล้วค่อยๆฝึกไปสุดท้ายไม่เข้ามาที่จิตที่ใจนะรู้เลยจิตมันจะมีตัณหาห้ามมันไม่ได้นะจะเห็นนะจิตเป็นอนัตตาสุดท้ายมันก็ปล่อยวางจิตปล่อยวางจิตได้ก็จะพ้นทุกข์นะก็จะมีขันธ์ห้าอยู่แต่จิตไม่ยึดถือถ้าไม่ยึดถือจิตจะไม่ยึดถือขันธ์ห้านะเพราะขันธ์ห้าเป็นผลผลิตของจิตนะจิตดวงเดียวนั่นแหละสร้างขันธ์ห้าขึ้นมางั้นวางจิตตัวเดียวแล้วก็วางขันธ์ห้าทั้งหมดนะค่อยๆฝึกไปไม่ยากนะคิดมากก็ยากนานคิดแต่ว่าจะฝึกยังไงดีไม่ลงมือดูสักทีไม่ได้กินหรอกคิดยิ่งพวกเข้าวัดโน้นออกวัดนี้ไปเรื่อยๆนะไม่ได้กินหรอกใจโลเลไปเรื่อยดูให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปนะใจมันอยากก็รู้ใจมันอยากก็รู้พอทำได้ไหมดูใจที่อยากมันยากไปไหมไม่ยากหรอกไปหัดดูไปนะวันนี้สมควรแก่เวลาหมายเลข 2ค่ะเมื่อปลายเดือนกุมภามาอยู่วัดหลวงพ่อให้การบ้านว่ากลับไปทำเบสิกมากๆยังฟุ้งและสมาธิไม่พอหนูก็กลับไปขยันภาวนาตามที่หลวงพ่อบอกบางครั้งเวลาทำในรูปแบบจะรู้สึกทุกข์ผุดที่กลางอกเหมือนใจผลิตความทุกข์ขึ้นมาได้เองแต่หนูจะรู้สึกทนไม่ไหวและเปลี่ยนอารมณ์ไปทำอย่างอื่นแทนการภาวนาตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยพัฒนาใจชอบไหลไปรวมกับอารมณ์ไม่ตั้งมั่น ขอหลวงพ่อแนะนำต่อด้วยค่ะมันพัฒนาเยอะแล้วนะจากกุมภามาถึงตรงเนี้ยจิตใจเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วที่เล่ามานั้นเล่าถูกทั้งนั้นนะนี่ตรงที่มันผุดขึ้นกลางอกเราเห็นแล้วทุกข์ทนไม่ไหวนะเพราะสมาธิเราไม่พอนี่ถ้าเราเกิดรู้สึกทุกข์มากๆนะเราก็กลับไปทำสมถะนะพอมีแรงแล้วก็กลับมารู้ทุกข์ต่อไปอีกจะหนีตลอดไม่ได้นะมันเหมือนการทำสงครามข้าศึกเข้มแข็งกว่าเราก็ถอยก่อนถอยไปไม่ใช่ถอยแพ้หนีไปเลยถอยไปรวบรวมกำลังเราเป็นนักปฏิบัติเราก็ถอยไปทำสมาธิไปทำสมถะพอใจเรามีกำลังก็กลับมาสู้กับมันอีกมาดูทุกข์ต่ออีกไม่ใช่หนีแพ้แล้วหนีแล้วหนีไปเลยนะหนีไปก็ทำสมถะแล้วกลับมาสู้ใหม่มาดูใหม่ยังไงก็หนีทุกข์ไม่ได้หรอกเพราะขันธ์ห้ามเป็นตัวทุกข์ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมหรอกนะครูบาอาจารย์บางองค์นะท่านดูกายของท่านเนี่ยกระทั่งกายนี่มันทุกข์เหมือนภูเขาลงมาขยี้เลยเหมือนภูเขาลงมาบดนะทับนะมันทุกข์ขนาดนั้นนะท่านไม่ถอยนะจิตท่านทรงสมาธิเข้มแข็งไม่ถอยนะท่านไม่ตายกิเลสตายนะบางองค์ก็ดูจิตดูใจนะเห็นจิตนี่มันทุกข์จริงๆนะเหมือนภูเขาลงมาขยี้เลยนะท่านไม่ถอยนะท่านดูสุดท้ายกิเลสก็ตายเหมือนกันนะงั้นเวลาเห็นทุกข์อย่ากลัวสู้ไม่ได้ถอยมาตั้งหลักคือทำสมถะมีแรงแล้วไปสู้ใหม่ไปดูใหม่เห็นก็เห็นมันหายไปแล้วก็แล้วไปไม่ต้องไปเที่ยวหามันนะนั้นปฏิบัติไปหมายเลข 7ค่ะเพิ่งส่งการบ้านครั้งแรกค่ะภาวนาในรูปแบบวันละ30 นาทีเผลอคิดบ่อยมากบางทีเกือบจะตลอดเวลาแต่รู้ตัวทุกครั้งและกลับมาอยู่ที่วิหารธรรมคือกายทั้งกาย
บางทีก็รู้แค่อย่างเดียวเช่นเท้ากระทบพื้นบางทีรู้หลายอย่างพร้อมกันเช่นเท้าและมือที่เคลื่อนไหวการกระพริบตาและบางทีจะรู้กายไม่ชัดเลยรู้เพียงการเผลอคิดของจิตปัญหาคือที่ผ่านมารู้สึกภาวนาแล้วเบื่อไม่อยากภาวนาอยากให้จบไวๆเลยไม่แน่ใจว่าทำผิดหรือไม่ขอหลวงพ่อเมตตาชี้นำด้วยค่ะทำไม่ผิดหรอกภาวนาถูกแล้วมันจะเบื่อนะมันจะเห็นอะไรๆก็ไม่มีสาระสักอย่างหนึ่งโลกนี้ก็ไม่มีสาระกายนี้ก็ไม่มีสาระจิตก็ไม่มีสาระนะไม่ได้เบื่อทนไม่ไหวก็ทำความสงบเข้ามาใจมีแรงแล้วกลับไปดูอีกนะมันเป็นเส้นทางผ่านมันจะเห็นเพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วนะชาติคือความเกิดสิ้นแล้วนะพรหมจรรย์คือการประพฤติปฏิบัติธรรมทำเสร็จแล้วกิจที่ควรทำเสร็จหมดแล้วไม่มีอะไรต้องทำอีกเนี่ยมันรู้ด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เริ่มได้ดีแล้วเราเห็นกายเห็นใจของเราไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกน่าเบื่อแล้วเวลาเบื่อกายเบื่อใจเนี่ยมันเบื่อโลกทั้งโลกด้วยนะไม่ใช่ว่าเบื่อการภาวนาแล้วก็อยากไปเที่ยวอันนี้ไม่ใช่นิพพิทาแต่ถ้าเราภาวนาไปเห็นทุกอย่างเนี่ยไร้สาระโลกนี้น่าเบื่อกายนี้ก็น่าเบื่อจิตนี้ก็น่าเบื่ออย่างนี้ถึงจะเป็นนิพพิทาค่อยๆฝึกไปนะมันเป็นทางผ่านต้องผ่านทุกคนแหละหมายเลข10ค่ะตั้งแต่ไปเข้าคอร์สจิตที่เคยเพ่งก็น้อยลงจิตเคลื่อนได้มากขึ้นทุกวันเดินจงกรมประมาณ1 ชั่วโมงและเจริญสติระหว่างวันแต่จิตยังฟุ้งซ่านและขี้โมโหอยู่มากค่ะกลางคืนบางคืนจิตก็สดชื่นไม่ค่อยหลับบางวันก็มีการไหวกลางอกบ้างเล็กน้อยค่ะและขอทราบว่าเราจะอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนได้อย่างไรขอความกรุณาหลวงพ่อว่าควรจะทำอย่างไรต่อคะที่ทำอยู่ก็ถูกแล้วนะแต่ถ้าอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยดูลงไปร่างกายก็ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดก็ส่วนหนึ่งจิตก็เป็นอีกส่วนหนึ่งมันคนละส่วนกันโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะมันเบียดเบียนอยู่ที่ร่างกายได้แต่มันเบียดเบียนจิตใจไม่ได้จิตใจเราเป็นทุกข์ขึ้นมาเพราะตัวตัณหาอย่างร่างกายมันเจ็บป่วยเราอยากให้มันหายเนี่ยจิตมันถึงจะทุกข์นะถ้าจิตไม่มีตัณหาผลักดันนะจิตไม่ทุกข์อยู่ที่กายเท่านั้นงั้นเราพยายามดูไปเรื่อยๆนะร่างกายมันป่วยใจไม่ได้ป่วยดูไปอย่างนี้นะต่อไปก็อยู่กับมันได้วันนี้หมอมาเล่าให้หลวงพ่อฟังนะว่ามันมีก้อนมีอะไรขึ้นที่ปอดอีกแล้วเคยผ่าเคยอะไรมาแล้วนะมันขึ้นอีกหลวงพ่อก็บอกว่าอะไรนะลืมไปแล้ว หายใจไว้นะหายใจไว้ใจสบายใจมันสว่างสบายเนี่ยนะระลึกถึงไอ้ตรงที่มันเจ็บป่วยด้วยใจที่สว่างด้วยใจที่สบายมันคล้ายๆเราฉายเอ็กซเรย์ฉายรังสีนะแต่มันเป็นรังสีของจิตมันก็ค่อยๆดูไปนะพอใจมันจะฟุ้งขึ้นมาแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจของเราใหม่ถ้าจิตใจสบายดีแล้วอย่าไปอยากหายป่วยนะอยากหายป่วยไม่สงบหรอกนะป่วยก็ป่วยไปเราจะหายใจแล้วเราบูชาพระพุทธเจ้าปฏิบัติหายใจไปพอใจมันสงบใจมันสว่างขึ้นมาเนี่ยนึกถึงแค่นึกถึงตรงที่มันเจ็บป่วยนะแค่นึกถึงนะอย่าไปเพ่งใส่มันนะเพ่งใส่มันเดี๋ยวพลังจิตแรงยิ่งบอบช้ำหนักเข้าไปอีกนะเพ่งแค่ระลึกรู้ถึงตรงจุดที่มันเจ็บป่วยนะหายก็หายไม่หายก็ช่างดูสักพักหนึ่งนะแค่กลับมาทำสมาธิต่อนะก็ฝึกไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆน้องเราเรียนอย่างเนี้ยง่ายๆใช้
ได้อุปจาระก็พอแล้วนะคุณก็ไปดูนะกายก็ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่งไปดูเอาต่อไปหมายเลข31ค่ะขอถวายการปฏิบัติขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อขอโอกาสถามครับว่าการที่มีวิปัสสนูปกิเลสยังมีตัวเราอยู่ถ้าจะทำเหตุเพิ่มคือทำในรูปแบบเพิ่มขึ้นดูกายใจให้มากที่สุดใช่ไหมครับขอหลวงพ่อเมตตาวิปัสสนูเนี่ยมันเกิดจากระหว่างที่เราทำวิปัสสนาดูกายใจเกิดดับเนี่ยแล้วสมาธิไม่พอนะเพราะฉะนั้นถ้าจะพ้นจากวิปัสสนูเนี่ยทำสมถะพอใจมันสงบมีกำลังขึ้นมาเนี่ยจะพ้นจากวิปัสสนูแล้วก็ใช้ใจที่สงบแล้วเนี่ยไปเจริญปัญญาต่อนะนี่เจริญปัญญาถูกต้องมันจะเกิดวิปัสสนูขึ้นมาตรงที่สมาธิมันตกการเดินปัญญานั้นมันใช้พลังของจิตใช้พลังของจิตไปช่วงหนึ่งพลังของจิตมันตกเราก็ต้องทำสมถะถ้าเรายังฝืนเจริญวิปัสสนาไปเรื่อยมันจะกลายเป็นวิปัสสนูไปกิเลสแทรกเข้ามาเพราะฉะนั้นตัววิปัสสนูเนี่ยเราสู้ด้วยสมถะนะไม่ใช่สู้ด้วยวิปัสสนาพอใจเรามีสมาธิขึ้นมาแล้วเนี่ยย้อนกลับไปดูอารมณ์กรรมฐานของเราต่อนะมันจะข้ามวิปัสสนูไปได้ไม่ต้องกลัวต้องเจอทุกคนแล้วอย่าคิดเยอะนะอย่าคิดเยอะว่าทำยังไงจะดีกว่านี้ทำไงจะถูกแค่ว่ามีสติอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยมันเป็นยังไงกายมันเป็นยังไงรู้จิตมันเป็นยังไงก็รู้นะอย่าทำด้วยความอยากเฝ้ารู้เฝ้าดูเรื่อยๆที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะแต่อย่าเจออยากลงไปเยอะเกินไปแล้วพอใจสมาธิมันตกเนี่ยบางทีวิปัสสนูมีทั้ง10 ชนิดนะที่สว่างว่างไปหมดเลยนะทั้งโลกธาตุเนี่ยสว่างใจก็สงบสบายมีแต่ความสุขอยู่งั้นนะอยู่ได้เป็นเดือนอยู่ได้เป็นปีเลยนะมันก็ไม่ใช่บางทีสติเข้มแข็งนะมองอะไรลงไปเนี่ยมองอากาศเนี่ยเห็นอากาศเป็นเม็ดๆเลยเห็นเป็นอนูเป็นเม็ดๆเลยนะอันนี้ก็เกินไปนะก็เป็นวิปัสสนูนะงั้นเราเจริญวิปัสสนาเนี่ยเราอย่าทิ้งสมถะกรรมฐานถ้าสมถะเราไม่พอสมาธิไม่พอวิปัสสนูจะเกิดขึ้นแล้วถ้าไม่เฉลียวใจไม่มีโยนิโสมนสิการไม่มีกัลยาณมิตรคือครูบาอาจารย์บอกเราอาจจะหลงผิดติดอยู่ตรงนี้นานๆหลายๆปีเลยบางคนติดทั้งชาติเลยงั้นภาวนาอย่ารีบร้อนภาวนาไปเรื่อยๆคอยรู้คอยดูอย่างที่มันเป็นแล้วถ้าเกิดอะไรแปลกๆขึ้นมาไว้ใจไม่ได้นะกลับมาทำสมถะในวิปัสสนูจะดับไปเองต่อไปหมายเลข33ค่ะส่งการบ้านครั้งที่แล้วหลวงพ่อบอกว่าหนูละทุกข์ให้กล้ารู้ทุกข์หนูก็ไปเรียนรู้หัดดูกายใจตัวเองเห็นกิเลสบ่อยขึ้นเวลาอารมณ์แรงๆจะเห็นใจดิ้นทั้งสุขทุกข์ก็ดิ้นเหมือนกันหลวงพ่อให้ไปดูจิตไหลให้รู้ตอนนี้ก็ฝึกอยู่กับเครื่องอยู่ขอให้หลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยค่ะที่หนูทำอยู่ถูกแล้วนะทำต่อไปนะจิตก็มีความตั้งมั่นเยอะขึ้นแล้วล่ะแต่กำลังมันยังไม่ค่อยพอแล้วฝึกสม่ำเสมอพลังมันจะมากขึ้นวันนี้นะรู้สึกไหมใจมันยังไม่ค่อยมีแรงพอนะทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็มีกำลังขึ้นมาสงสัยรู้ไหมสงสัยรู้ว่าสงสัยเนี่ยรู้ปัจจุบันไปเรื่อยๆมันเป็นยังไงรู้มันไปเรื่อยๆนะของชายหนุ่มตะเกียที่เพิ่งส่งกันบ้านนะอย่านั่งเพ่งเอานะการทำสมถะไม่ใช่การนั่งเพ่งจนมันแข็งกระด้างทื่อๆแบบนี้นะการทำสมถะเนี่ยคือการน้อมใจไปรู้อารมณ์ที่มีความสุขรู้ไปสบายๆแล้วใจมันสงบเอง
นะถ้าจงใจทำจะแข็งๆนะไม่ใช่นะเดี๋ยวทำสมาธิผิดของหนูจิตลงไปคิดรู้ไหมนะฝึกอย่างนี้นะฝึกได้ดีแล้วละทำให้ไปเรื่อยๆทำให้สม่ำเสมอกำลังมันมากกว่านี้นะมันก็จะก้าวหน้ากว่านี้นะทำได้ดีแล้วละหมายเลข38ค่ะใช้รูปแบบโดยการเดินจงกรมมีพุทโธเป็นวิหารธรรมการบ้านรอบก่อนให้หนูไปดูกิเลสเห็นกิเลสมากขึ้นแต่ใจยังไม่เป็นกลางเห็นทุกข์แต่ใจยังอยากหนีอยู่บางครั้งจิตมีพลังบางครั้งเสื่อมขอการบ้านค่ะการบ้านก็คือสิ่งที่หลวงพ่อสอนตะกี้นั่นแหละมันตอบคำถามเราทั้งหมดนั่นแหละมันอยากโน้นอยากนี้ไปเรื่อยนะรู้ทันอย่างนั้นแหละอย่าไปเพ่งไว้อย่าไปรักษาไว้ที่เพ่งไว้ที่รักษาไว้เพราะอยากดีเห็นไหมมันมีอยากซ่อนอยู่คอยรู้ทันใจที่อยากเรื่อยๆไปนะเดี๋ยวก็ดีเองแหละหมายเลข57ค่ะมีปัญหาครอบครัวเข้ามาพร้อมกันจึงใช้ประโยคที่หลวงพ่อสอนว่ามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางแต่จิตไม่เป็นกลางเหมือนจิตไม่เข้าใจกับความเป็นกลางเห็นแต่ความทุรนทุรายอยากผลักไสความทุกข์ออกไปค่ะไม่สามารถดูต่อได้จึงต้องเปลี่ยนกิจกรรมทำงานบ้านเพื่อให้จิตสนใจอย่างอื่นแทนค่ะแล้วกลับมาดูสภาวะใหม่เห็นความเข้มข้นของความทุกข์น้อยลงค่ะถูกหลวงพ่อเมตตาชี้แนะลูกด้วยค่ะการที่ลูกเข้าไปวุ่นวายช่วยเหลือกับโลกภายนอกมากๆเหมือนมีกระแสบางอย่างทำให้ลูกหมดพลังในวันนั้นๆและไม่มีแรงปฏิบัติค่ะลูกควรจะปฏิบัติตนเช่นไรคะถ้าไม่เข้าไปช่วยเหลือสุดกำลังลูกก็กลัวว่าลูกยังกตัญญูไม่มากพอค่ะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะใครก็ไปฝืนไม่ได้หรอกช่วยเท่าที่ช่วยได้เมื่อก่อนหลวงพ่อยังไม่เข้าใจตรงนี้นะตอนหลวงพ่อบวชใหม่ๆหลวงพ่อเห็นญาติโยมมาสงสารอยากให้เขาภาวนาเป็นหลวงพ่อทุ่มเทพลังในการสอนเนี่ยสอนจนกระทั่งตัวเองหมดแรงทุกวันเลยนะลงไปนอนแผ่เลยนะอยากให้เขาดีอยากให้เขาดีมันอยากแล้วเราไม่เห็นนะสุดท้ายวันหนึ่งปัญญามันเกิดนะเราเห็นนะเขาดีตอนที่อยู่กับเราอะพอคล้อยหลังเราไปเขาก็ไม่ดีอย่างที่อยู่กับเรานะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเราสำเร็จอย่างที่ใจเราต้องการหรอกนะสัตว์โลกมันมีกรรมของตัวเองนะช่วยเท่าที่ช่วยได้ช่วยแล้วตัวเองอย่าทุกข์ไปด้วยอย่างเวลาคนอื่นเขาทุกข์เราอยากจะช่วยนะแต่ช่วยไปช่วยมาแล้วเราทุกข์อีกคนหนึ่งนะเรียกว่าขาดทุนเลยนะไม่มีอะไรดีขึ้นมาสักอย่างหนึ่งช่วยเท่าที่ช่วยได้นะไม่ใช่ช่วยเท่าที่อยากเพราะความอยากเราไม่มีที่สิ้นสุดหรอกแล้วคนแต่ละคนเนี่ยเราช่วยเท่าไหร่มันก็ไม่จบหรอกนะช่วยอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ไปก่อเรื่องอย่างโน้นต่ออะไรไม่รู้จักจบจากสิ้นหรอกเขาก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าถ้าเขาทำสิ่งที่เป็นอกุศลนะผลที่ได้รับเนี่ยต้องทุกข์แน่นอนนะค่อยๆดูค่อยๆไปสังเกตเตือนได้ก็เตือนไม่ได้ก็ปล่อยช่วยได้ก็ช่วยไม่ได้ก็แล้วไปเหมือนอย่างคนตกน้ำเงี้ยเราจะช่วยเขาช่วยได้ก็ช่วยไม่ได้ก็ยืนดูเขาจมน้ำไปไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่มีคนอื่นด้วยหาไม้สักท่อนหนึ่งจะโยนให้เขาก็ไม่มีเราก็ว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่โดดลงไปตายอีกคนหนึ่งเวลาช่วยทางบ้านก็เหมือนกันนะไม่ใช่ตายไปอีกคนหนึ่งเมื่อก่อนหลวงพ่อรู้จักคนครอบครัวหนึ่งนะน้องชายไปทำธุรกิจนะทำอะไรก็ขาดทุนตลอดเลยนะญาติพี่น้องเนี่ยทุ่มเงินลงไปช่วยเพื่อจะรักษาธุรกิจตัวนี้ไว้ทุ่มลงไปมหาศาลเลยนะไม่รู้ว่ากี่สิบกี่ร้อยล้านถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนช่วยเกิดความยั้งคิดขึ้นมาถ้าคืนช่วยอย่างนี้ต่อไปนะก็จะล้มละลายทั้งตระกูล
เขาไม่ช่วยนะให้น้องชายเขาล้มละลายแล้วเขาเลี้ยงนี่ช่วยอย่างนี้ยังได้ประโยชน์มากกว่าอีกงั้นเวลาเราช่วยใครเราต้องดูตัวเองนะว่ามีกำลังแค่ไหนต้องช่วยตัวเองให้ได้ถึงจะช่วยคนอื่นได้ตัวเองช่วยไม่ได้ไปช่วยใครมันมีแต่เพิ่มคนที่เป็นทุกข์มากขึ้นเพิ่มคนที่จะตายมากขึ้นนะไม่ใช่อย่างที่อยากนะดูความเป็นไปได้หมายเลข62คนสุดท้ายค่ะผมไม่สามารถเห็นสภาวะที่ไม่ตั้งมั่นได้แต่ก่อนเคยรู้สึกตัวได้แต่ปัจจุบันไม่ค่อยรู้สึกตัวอยากทราบแนวทางการปฏิบัติอย่าไปดูสภาวะที่ตั้งมั่นอย่าไปพยายามทำจิตให้ตั้งมั่นให้ทำกรรมฐานอันหนึ่งไว้เป็นเครื่องอยู่เล่นๆที่อยู่สบายของจิตแล้วพอจิตมันหลงไปมันไม่ตั้งมั่นให้รู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นจำได้ไหมไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเช่นพุทโธพุทโธไปจิตมันหนีไปคิดรู้ว่าจิตหนีไปคิดแล้วก็ช่างมันกลับมาอยู่กับพุทโธใหม่แล้วมันหนีไปคิดอีกก็รู้อีกแล้วตรงที่เรารู้ว่าจิตหนีไปคิดนะมันจะเกิดจิตตั้งมั่นเกิดจิตตั้งมั่นเล็กๆขึ้นมานะสั้นนิดเดียวแต่ว่าพอหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้บ่อยๆต่อไปเลยความตั้งมั่นมันจะเกิดขึ้นถี่ขึ้นนะมันเหมือนมันตั้งอยู่ได้นานอยู่ตอนนี้เราจะไปดูจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยมันไม่มีให้ดูทำไมไม่มีให้ดูเพราะทันทีที่อยากจะดูจิตที่ตั้งมั่นนะจิตก็ไม่ตั้งมั่นแล้วจิตเคลื่อนออกไปดูแล้วว่าจะดูอะไรดีงั้นมันไม่มีจิตตั้งมั่นให้ดูยังไงก็ไม่เห็นงั้นให้เรารู้สิ่งที่มันมีจริงสิ่งที่มีจริงคือจิตที่ไหลไปไหลมาทันทีที่เรารู้ว่าจิตที่มันไหลไปนะจิตที่ไหลจะดับแล้วจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดขึ้นเองนะจับหลักให้ดีนะไปทำจิตให้ตั้งมั่นไม่ได้นะเพราะจิตเป็นอนัตตาสั่งให้ตั้งมั่นไม่ได้หรอกแค่รู้ทันว่ามันไหลแล้วมันตั้งของมันเองนะรู้ที่ผิดแล้วมันถูกเองเพราะมันไม่ผิดหมดแล้วหรือหายสงสัยหรือยังสงสัยอะไรเคยภาวนาได้ค่ะแต่ว่าล้มเหลวไปที่เคยภาวนาได้เห็นสภาวะได้นั้นเห็นจริงหรือไม่คะเห็นจริงแล้วตอนนี้ก็ไม่เรียกว่าล้มเหลวนะสิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้จัดว่าล้มเหลวจิตยังมีพลังอยู่แล้วก็จิตมันเดินปัญญาไม่เห็นจิตเคลื่อนไปเคลื่อนมามันไม่ได้ไปอยู่นิ่งเฉยๆมันเจริญขึ้นนะไม่ใช่มันเสื่อมลงถ้ามันนิ่งเฉยจ้องนิ่งๆอยู่ใช้ไม่ได้หรอกที่เคยภาวนาไปจะสูญเปล่าหรือเปล่าคะไม่สูญเปล่ามันเราถึงได้เป็นอย่างนี้ไงได้สิ่งที่กำลังเป็นอยู่เนี้ยเกิดจากการภาวนานะใจเรามีพลังใจเราตั้งมั่นนะเราอย่าไปตั้งเฉยๆพอใจมันตั้งมั่นอย่างนี้เราก็ดูกายเหมือนดูคนอื่นดูใจเหมือนดูคนอื่นไม่ใช่ดูแล้วหวังว่าจะได้โน้นได้นี้นะใจมันมีพลังนะใช้ได้ไม่ใช่ว่าเสียหายอะไรตอนหลวงพ่อ7 ขวบนะหลวงพ่อก็ภาวนาทำอานาปานสติทำสมาธินะทำแล้วก็ขึ้นวิปัสสนาไม่เป็นไม่รู้วิธีปฏิบัติก็ทำสมถะอยู่22 ปีมาเจอหลวงปู่ดูลนะหลวงปู่ดูลสอนให้ดูจิตหลวงพ่อก็ดูไปเลยนะมันก้าวหน้าเห็นนะหลวงพ่อก็รู้สึกดูถูกการปฏิบัติที่ผ่านมาว่าทำให้เราเสียเวลานี่จิตมันมีพลังอยู่2 ปีสมถะ22 ปีนะไม่ใช้ได้2 ปีหมดพลังจิตไม่ถึงฐานแล้วเจอหลวงตามหาบัวท่านแก้ให้นี่จิตกลับมาตั้งมั่นใหม่เลยรู้เลยว่าที่เราทำมาแต่เด็กที่เราคิดว่าสูญเปล่านั้นไม่ได้สูญเปล่าหรอกมันเป็นพลังที่ทำให้เราก้าวเดินต่อไปเมื่อเราอย่าไปดูถูกการฝึกสมาธินะจำเป็นสิ่งที่เราทำมาในอดีตนะส่งผลมาให้เราเป็นอย่างในปัจจุบัน
นี่จากปัจจุบันนี้เราจะต่อยอดยังไงนะปัญหาอยู่ตรงนี้ต่างหากไม่ใช่ไปคร่ำครวญว่าเสียเวลาที่ทำมาเสียเปล่าไม่เสียกรรมมีผลทั้งสิ้นแหละนะหน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือใช้จิตที่มันตั้งมั่นแล้วเนี่ยไปเจริญปัญญาดูกายเหมือนดูคนอื่นดูใจเหมือนใจคนอื่นนะดูไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะเห็นความจริงกายนี้มันไม่ใช่เราหรอกเว้ยใจมันก็ไม่ใช่เราเว้ยมันจะเห็นอย่างนี้นะค่อยๆฝึกไปเชิญกลับบ้าน